ลองนึกภาพแบบนี้นะคะสมมติว่าตอนนี้เป็นเวลาตี 4 ครึ่งเสียงนาฬิกาปลุกดังลั่นเลยเพื่อปลุกให้เราลุกขึ้นมาทำโปรเจกต์ใหม่หรือแบบอาจจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายตามแผนที่วางไว้อย่างดิบดีตั้งแต่เมื่อคืนสมองส่วนตรรกะของเราบอกว่าลุกเถอะนี่คือเป้าหมายสำคัญนะอืเป็นสถานการณ์ที่คุ้นเคยมากครับใช่ไหมคะแต่ในเสี้ยววินาทีเดียวกันเนี่ยสมองอีกส่วนกลับส่งความรู้สึกสวนขึ้นมาทันทีเลยว่า เอ่ออากาศข้างนอกมันหนาวมาก นอนขดตัวใต้ผ้าห่มต่อเถอะเก็บพลังงานไว้ดีกว่า เอาจริงๆคือรอยทั้งรอยก็อยากนอนต่อครับใช่เลยค่ะ คำถามคือทำไมคนเราถึงแพ้การต่อสู้เล็กๆแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และถ้าเราตั้งใจจะเปลี่ยนตัวเองจริงๆจุดเริ่มต้นของการลงมือทำที่แท้จริงเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนกันแน่ มันเกิดจากกระแสประสาทในก้อนสมองหรือว่าแบบมันมีจุดกำเนิดที่ลึกลงไปกว่านั้นคะคือแบบมันเป็นสถานการณ์ที่อธิบายความขัดแย้งในตัวมนุษย์ได้เห็นภาพมากเลยนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลชุดหนึ่งกันครับซึ่งพยายามแกะรอยหาจุดกำเนิดของการกระทำที่ว่านี้ข้อมูลชุดนี้มีทั้งมิติของปรัชญาและก็วิทยาศาสตร์ประสาทวิทยาประกอบเข้าด้วยกันเลยครับ หูน่าสนใจมากค่ะ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้มีอะไรบ้างคะ แกนหลักเลยคือเอกสารข้อมูลเชิงลึกจากหลักสูตร Kairos นะครับที่เรียบเรียงโดยคุณธันวาศิคริยะซึ่งเขาอธิบายกลไกตั้งแต่ระดับจิตวิญญาณไปจนถึงการทำงานของสมอง3ส่วนเลย นอกจากนี้เรายังมีแผนภาพโครงสร้างมนุษย์ที่แสดงให้เห็นความทับซ้อนกันระหว่างร่างกายและจิตวิญญาณด้วยครับ อ๋อ แล้วก็มีภาพถ่ายของชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อยืดพิมพ์ข้อความปลุกใจเกี่ยวกับ mindset ด้วยใช่ไหมคะที่เราเห็นในข้อมูล ใช่เลยครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าชิ้นส่วนข้อมูลทั้งหมดเนี่ยทั้งเอกสารแผนภาพแล้วก็ข้อความบนเสื้อมันจะร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันได้ยังไงครับ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นฐานกันก่อนเลยนะคะ ในเอกสารของคุณธันวาเนี่ยเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามกับคำว่าชีวิต ซึ่งเอาจริงๆน่าสนใจมากเพราะเขาไม่ได้นิยามชีวิตแบบรวมๆเป็นก้อนเดียว แต่แบบว่าแบ่งออกเป็น2 มิติที่แยกขาดจากการชัดเจนเลย นั่นคือคำว่า bios และคำว่า zoe ถูกต้องครับเป็น2มิติที่เป็นรากฐานเลยครับ คำว่า bios นี่ฟังดูคุ้นหูมากเลยค่ะ เหมือนรากศัพท์คำว่า biology หรือชีววิทยาเลยใช่ไหมคะ แปลว่าเรากำลังพูดถึงกลไกทางร่างกายล้วนๆ เนื้อหนังมังสาระบบย่อยอาหารอะไรพวกนี้ ใช่ครับเป็นไปตามรากศัพท์ภาษากรีกเลยครับ bios คือชีวิตในมิติทางกายภาพคือสิ่งมีชีวิตในเชิงชีววิทยา หน้าที่และเป้าหมายหลักของมิตินี้มีเพียงอย่างเดียวเลยครับคือการเอาตัวรอดครับอืม แค่เอาตัวรอด ใช่ครับมันคือการทำงานประสานกันของอวัยวะต่างๆเพื่อดำรงชีพซึ่งถ้าเรานำข้อมูลนี้ไปเทียบกับแผนภาพโครงสร้างมนุษย์ที่เรามีนะครับแผนภาพมันจะมีลักษณะเป็นวงกลมซ้อนกันหลายๆชั้นวงนอกสุดคือร่างกายครับ อ๋อ วงนอกสุดเลย และแผนภาพก็ระบุชัดเจนด้วยว่าชีวิตฝ่ายกายหรือไบโอสเนี่ยคือพื้นที่ที่ร่างกายทำงานรวมกับจิตใจและวิญญาณในระดับพื้นฐานที่สุดเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์และก็ประคองชีวิตให้รอดไปในแต่ละวันครับเข้าใจละ แปลว่าถ้าเราใช้ชีวิตแค่ในระดับไบโอสเราก็แค่แบบกินนอนขับถ่าย แล้วก็หลบหลีกอันตราย แค่นั้นเลย แล้วคำว่าโซอีล่ะคะ มันคือมิติไหน โซอีคือชีวิตในมิติของจิตวิญญาณหรือสปิริตครับเอกสารอธิบายว่ามันคือพลังงานชีวิตที่เป็นต้นกำเนิดเป็นแรงขับเคลื่อนเบื้องหลังสรรพสิ่งเลย ฟังดูลึกซึ้งมากค่ะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันไปตรงกับความหมายของคำว่า Eve ที่แปลว่ามารดาของสิ่งมีชีวิตทั้งปวงครับ และถ้าเราเจอดลึกเข้าไปที่แกนกลางของแผนภาพวงกลมซ้อนกันเมื่อกี้นะครับ แผนภาพนี้เขาวางโครงสร้างไว้ว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณหรือโซอีเนี่ยคือจุดที่จิตใจและวิญญาณหลอมรวมเข้ากับสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าครับ อ๋อ ในแผนภาพระบุแบบนั้นเลย ใช่ครับ ซึ่งถ้าเรามองอย่างเป็นกลางในมุมของโครงสร้างตามข้อมูลชุดนี้นะครับ มันคือสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดพลังงานสูงสุดหรือจุดเริ่มต้นที่บริสุทธิ์ที่สุดของพลังงานชีวิตนั่นเองครับ เดี๋ยวนะคะ ขอจัดระเบียบความคิดนิดนึง คือแบบสมมุติว่าโครงสร้างมนุษย์คือระบบคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะละกัน BIOS ก็คงเป็นเหมือนพวกฮาร์ดแวร์หน้าจอคีย์บอร์ดเมนบอร์ดซิลิโคนต่างๆที่ถูกประกอบขึ้นมาอย่างประณีตให้มันพร้อมทำงาน เป็นการเปรียบเทียบที่ดีครับ แต่ฮาร์ดแวร์สเปคแรงแค่ไหนเนี่ยถ้าไม่ได้เสียบปลั๊กมันก็เป็นแค่ก้อนโลหะกับพลาสติกงั้นแสดงว่าโซยที่เรากำลังพูดถึงมันคือกระแสไฟฟ้าที่วิ่งเข้ามาหล่อเลี้ยงระบบทำให้ฮาร์ดแวร์นี้มีชีวิตและประมวลผลได้ใช่ตรรกะประมาณนี้ไหมคะใช่เลยครับ เป็นการเชื่อมโยงระบบที่ทำให้เห็นภาพรวมได้ชัดเจนมากครับ
BIOS คือตัวเครื่องที่รอการขับเคลื่อนส่วน Zo คือกระแสไฟต้นทางโอเค เห็นภาพเลยค่ะ แต่มีรายละเอียดหนึ่งในเอกสารที่สำคัญมากเลยนะครับคือพลังงานต้นทางอย่างโซยเนี่ยมักจะปรากฏตัวในลักษณะของเสียงที่เบาบางครับเสียงที่เบาบางเหรอคะ ใช่ครับมันไม่ใช่เสียงตะโกนสั่งการหรือกระแสไฟแรงดันสูงที่พุ่งเปรี้ยงเข้ามาแบบนั้นแต่มันคือแรงบันดาลใจที่ผุดขึ้นมาเงียบๆในส่วนลึกที่สุดของเราครับอืม ขอสวมบททนายจำเลยตั้งข้อสังเกตตรงนี้หน่อยนะคะ คือเรากำลังกระโดดข้ามพรมแดนจากเรื่องนำมาทำสุดๆ อย่างปรัชญากรีกโบราณ ข้ามเรื่องของจิตวิญญาณมาสู่เรื่องของระบบร่างกายที่เป็นก้อนเนื้อจริงครับผม ๆ ไอ้คำว่าเสียงที่เบาบางเนี่ยหรือพลังงานลอยๆ ที่เป็นเหมือนกระแสไฟเนี่ยมันเข้ามาเชื่อมต่อกับฮาร์ดแวร์ที่จับต้องได้อย่างสมองมนุษย์ได้ยังไงคะ คือมันต้องมีสะพานเชื่อมสิ หรือว่ากระแสไฟวิญญาณนี้มันวิ่งเข้าไปสปาร์กในเซลล์สมองดื้อๆเลย กลไกตรงนี้มันทำงานยังไงคะ เป็นข้อสังเกตที่นำไปสู่หัวใจสำคัญของโครงสร้างนี้เลยครับการเปลี่ยนผ่านจากนามธรรมสู่รูปธรรมเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยตรงหรอกครับแต่มันมีตัวกลางที่เป็นดั่งสะพานเชื่อมสิ่งนั้นในเอกสารถูกเรียกว่าใจครับหรือโซในภาษาอังกฤษอ๋อ ใจนี่เอง เอกสารเขาระบุกลไกการทำงานไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่าใจทำหน้าที่เป็นตัวเพิ่มแรงหรือบูสเตอร์ครับบูสเตอร์เหรอคะ ใช่ครับมันคอยรับเอาพลังงานตั้งต้นที่เป็นเคียงแรงบันดาลใจหรืออินสปิเรชันซึ่งเป็นเสียงที่เบาบางมากๆเข้ามาแล้วทำการขยายสัญญาณครับแปลงสภาพมันให้กลายเป็นแรงจูงใจหรือ motivation ที่ส่งพลังครับ คำว่าบูสเตอร์นี่แบบฟังดูเหมือนระบบวิศวกรรมเลยนะคะพอพูดถึงการขยายสัญญาณ ฉันนึกถึงตอนที่เครื่องยนต์มันต้องการรีดพลังให้มากขึ้นมันเหมือนกับระบบเทอร์โบชาร์เจอร์ในรถยนต์หรือเปล่าคะ อืยังไงนะครับลองขยายความหน่อยครับคือสมมุติว่าวิญญาณหรือกระแสพลังงานโซยคือน้ำมันเชื้อเพลิงปกติ ใจของเราก็คงทำงานเหมือนใบพัดเทอร์โบที่ดูดเอาอากาศและเชื้อเพลิงเข้ามา และปั่นอัดฉีดให้แรงดันมันสูงขึ้นทรงพลังขึ้น เห็นภาพครับก่อนจะพ่นเข้าไปในห้องเครื่องเพื่อเปลี่ยนจากความรู้สึกอยากทำนิดๆหน่อยๆเนี่ยให้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่พุ่งพล่าน พร้อมจะผลักให้รถพุ่งทะยานไปข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ โหกลไกของเทอร์โบชาร์เจอร์เทียบเคียงกับกลไกของใจตามเอกสารได้ตรงจุดสุดๆเลยครับใจคือกลไกที่ปั่นรอบให้แรงบันดาลใจก่อตัวเป็นแรงจูงใจ ที่ส่งพลังพอจะผลักดันระบบร่างกายต่อไปได้ครับหูสุดยอดเลยค่ะ แต่ประเด็นคือต่อให้ใจจะปั่นแรงจูงใจออกมาเต็มที่จนเรารู้สึกฮึกเหิมแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่การลงมือทำอยู่ดีนะครับอ้าวทำไมล่ะคะ เพราะการกระทำที่มีทิศทางนะครับมันต้องการคลังข้อมูลและศูนย์สั่งการที่จับต้องได้ เพื่อแปลงแรงขับนี้ให้เป็นพฤติกรรมจริงๆ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือสมองในฝั่งของ BIOS นั่นเองครับโอเค งั้นแสดงว่าพอเทอร์โบหรือใจของเราปั่นแรงจูงใจออกมาแล้ว มันก็ถูกส่งต่อเข้าเครื่องยนต์หลักซึ่งก็คือสมองใช่ไหมคะ ใช่ครับเข้าสู่สมองเลย แต่สมองมนุษย์มันไม่ใช่ก้อนเนื้อทื่อๆที่ทำงานแบบเปิดกับปิดสวิตช์นะคะ มันซับซ้อนมาก ในเอกสารของคุณธันวาเนี่ยพูดถึงทฤษฎีกลไกสมอง3ส่วน หรือ the triune brain เอาไว้ด้วย อยากรู้ว่าแรงจูงใจที่วิ่งเข้ามาเนี่ยมันถูกจัดการต่อยังไงในกลไก3ส่วนนี้คะ ได้เลยครับ สมองทั้ง3ส่วนนี้รับช่วงต่อจากแรงจูงใจ ด้วยหน้าที่ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ลองเริ่มแบบนี้ เมื่อแรงจูงใจที่ถูกขยายผลแล้ววิ่งเข้ามา มันจะเข้าไปเชื่อมโยงกับส่วนที่เรียกว่า สมองส่วนอารมณ์ความรู้สึก หรือ limbic system ก่อนเป็นอันดับแรกครับ สมองส่วนอารมณ์ก่อนเลยเหรอคะ ใช่ครับ สมองส่วนนี้ทำหน้าที่จัดเก็บความทรงจำประสบการณ์ และประมวลผลอารมณ์ เอกสารระบุว่า Limbic System คือส่วนที่ทำงานใกล้ชิดกับใจ หรือตัวบูสเตอร์ของเรามากที่สุดครับ เดี๋ยวนะคะ ทำไมมันถึงต้องวิ่งไปที่สมองส่วนอารมณ์ก่อนล่ะคะ ทำไมไม่ไปที่ส่วนที่คิดวิเคราะห์หรือวางแผนเลยล่ะ มันน่าจะเวิร์กกว่าไหมคะ เพราะพลังงานที่เรากำลังพูดถึงมันเริ่มต้นมาจากแรงบันดาลใจไงครับ มันคือความรู้สึกเบื้องลึก ถ้าใจส่งแรงจูงใจที่แรงกล้ามา สมองส่วนลิมเบกก็จะทำการผูกแรงจูงใจนั้น เข้ากับประสบการณ์ หรือความรู้สึกบางอย่างครับ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ที่ฝังลึก อืม มันคือการแปลงพลังงานนามธรรม ให้กลายเป็นปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ อ๋อ เหมือนว่าเราเห็นคลิปคนลดน้ำหนักสำเร็จ แล้วแบบเรารู้สึกฮึกเหิม
ไอ้ความรู้สึกที่มันพลุ่งพล่านขึ้นมา นั่นคือการทำงานร่วมกันของใจที่ทำหน้าที่ปั่นแรงจูงใจ ส่งต่อให้ Limbic System สร้างความรู้สึกร่วมใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับนั่นแหละคือตัวอย่างที่ชัดมากแล้วหลังจากนั้นข้อมูลที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกนี้ก็จะถูกส่งต่อไปยังสมองส่วนที่พัฒนาล้ำหน้าที่สุดของมนุษย์ครับที่เรียกว่าสมองส่วนคิดและวิเคราะห์หรือ neocortex ครับ ส่วน Neocortex นี่หน้าที่ของมันคืออะไรคะ สมองส่วนนี้คือคลังแสงของภาษาตรรกะ เหตุผล และก็การคำนวณครับ หน้าที่ของมันคือรับเอาแรงจูงใจนั้น มาจัดระเบียบให้กลายเป็นขบวนการทำหรือ action plan ครับ อ๋อ เริ่มวางแผนแล้ว ใช่ครับ มันจะเริ่มวางแผนแล้วว่า พรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมง ต้องกินอาหารแบบไหน ต้องออกกำลังกายท่าอะไรบ้าง โห ฟังดูเหมือนสายพานการผลิตที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ แรงบันดาลใจเข้ามา ใจปั่นให้เป็นแรงจูงใจ สมองอารมณ์รับลูก สมองตรรกะ จัดทำแผนปฏิบัติการ ถ้ามันเป็นแบบนี้โลกนี้คงมีแต่คนที่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายกันหมดแล้วสิคะ จริงครับ แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมล่ะครับ ใช่ค่ะ ในความเป็นจริงคือทำไมเวลาเราตั้งเป้าหมายอะไรไว้ เช่น อยากจะเรียนภาษาใหม่ พอถึงเวลาจริงๆ เรากลับล้มเลิกไปดื้อๆ มันมีอะไรเข้ามาแทรกแซงกระบวนการนี้คะ ตัวแทรกแซงที่ส่งพลังที่สุดคือสมองส่วนที่เก่าแก่ที่สุดครับ เรียกว่าสมองส่วนสัญชาตญาณหรือ reptilian brain ครับ อ๋อ สมองสัตว์เลื้อยคลาน ถูกต้องครับ สมองส่วนนี้เนี่ยไม่ได้สนใจเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ แผนธุรกิจ หรือความฝันในการเรียนภาษาของคุณเลย หน้าที่เดียวของมันคือการตอบสนองต่อ biostimuli โดยตรง เพื่อรักษาชีวิตให้รอดครับ แค่นั้นเลยเหรอคะ แค่นั้นเลยครับ มันควบคุมการเต้นของหัวใจ การหายใจ และที่สำคัญที่สุดคือ การสงวนพลังงานครับ หู นี่ไง กลับไปที่ตัวอย่างตอนต้นที่นาฬิกาปลุกดังตอนตี 4:30เลย ใช่เลยครับ สถานการณ์นั้นแหละ คือสมองส่วน Neocortex ของเราเนี่ย อุตส่าห์วางแผนมาอย่างดีว่าต้องตื่นมาวิ่งเพื่อสุขภาพ แต่พอถึงเวลาจริง สมองส่วน Reptilian กลับตะโกนแทรกขึ้นมาว่า อากาศเย็นว่ะ การลุกไปวิ่งมันใช้พลังงานเยอะ เสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วย นอนอยู่เฉยๆ ใต้ผ้าห่มนี่แหละ ปลอดภัยและประหยัดพลังงานที่สุด ใช่ครับ มันตัดจบแบบนั้นเลย มันคือความขัดแย้งของสองแผนกในบริษัทเดียวกันชัดๆเลยนะคะเนี่ย เป็นการชักเย่อกันระหว่างสัญชาตญาณเอาตัวรอด กับความพยายามจะก้าวไปข้างหน้าเลยครับ ซึ่งในเอกสารเนี่ยได้ให้กุญแจสำคัญในการแก้ปัญหานี้ไว้ด้วยครับ เรียกว่าบทสรุปขบวนการทำงาน หรือ System Logic ครับ System Logic มันทำงานยังไงคะ คือการกระทำที่มีทิศทางและทรงพลังจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเราสามารถทำให้ระบบทั้งหมดเนี้ยทำงานสอดคล้องกันได้แบบไม่มีการต่อต้านเลยครับ การจะทำให้มันสอดคล้องกันได้แปลว่าเราต้องมั่นใจว่าแรงจูงใจที่ถูกปั่นมาจากเทอร์โบหรือใจของเรานั้นมันต้องแรงพอใช่ไหมคะ แรงพอที่จะทะลุผ่านความรู้สึกขัดแย้งของลิมบิก แรงพอที่จะให้ Neocortex สร้างแผนที่ชัดเจนได้ ถูกต้องครับ และที่สำคัญคือต้องแรงจนสามารถสะกดหรือแบบเอาชนะคำสั่งแรบ reptilian ของสมองส่วน reptile ให้ได้ด้วย คือถ้าเชื้อเพลิงต้นทางไม่แรงพอกระบวนการนี้ก็จะถูกตัดจบที่การนอนต่อใต้ผ้าห่มแน่นอน ใช่เลยครับ การอธิบายความเชื่อมโยงนี้รวบยอดแนวคิดทั้งหมดได้ชัดเจนมากครับ แล้วมือทุกส่วนเรียงร้อยไปในทิศทางเดียวกันได้ ผลลัพธ์ที่ปรากฏออกมาจะผลจากการขัดแย้งภายใน และกลายเป็นการกระทำที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงครับ โห ลึกซึ้งมากค่ะ ซึ่งพอเราพูดถึงการฝ่าด่านขีดจำกัดตรงนี้ มันทำให้ฉันนึกเชื่อมโยงไปถึงข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งที่เรามีนะคะ ภาพชายสวมเสื้อยืดใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ภาพถ่ายของผู้ชายที่ใส่เสื้อยืดสีดำ บนเสื้อมีข้อความพิมพ์ด้วยตัวอักษรขนาดใหญ่ว่า mindset unlocked fueling growth and innovation หรือปลดล็อกกรอบความคิดขับเคลื่อนการเติบโตและนวัตกรรม ครับ ข้อความนี้ดึงดูดสายตามากครับ ตอนแรกที่ฉันเห็นข้อความนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันก็แค่แบบประโยคเท่ๆ หรือคำคมปลุกใจตามงานสัมมนาทั่วไปอะค่ะ แต่พอเราเพิ่งแกะรอยเรื่อง System Logic และความขัดแย้งของสมองสามส่วนเมื่อสักครู่นี้ ความหมายของข้อความบนเสื้อนี้มันเปลี่ยนไปเลยนะคะ มันลึกซึ้งกว่าเดิมมาก ใช่ครับ ถ้าเรานำข้อความนั้นมาทาบกับโครงสร้างที่เราเพิ่งคุยกัน มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆอีกต่อไปครับ แต่มันคือสถานะผลลัพธ์ของคนที่สามารถเอาชนะ System Logic ได้ครับ ยังไงนะคะ คือคำว่าการเติบโตและนวัตกรรม หรือ growth and innovation เนี่ยจะไม่มีวันเกิดขึ้นได้เลยครับ ถ้ามนุษย์ยังใช้ชีวิตอยู่แค่ในระดับของ BIOS
หรือยอมให้สมองส่วนเรปทิเลียนถือพวงมาลัยควบคุมชีวิตอ๋อ เพราะแรปทิเลียนมันอยากประหยัดพลังงาน ถูกต้องครับ เพราะนวัตกรรมเรียกร้องความเสี่ยง เรียกร้องการลองผิดลองถูก และการใช้พลังงานมหาศาล ซึ่งเป็นสิ่งที่สัญชาตญาณเอาตัวรอดเกลียดที่สุดเลยครับ จริงด้วยค่ะนวัตกรรมไม่เคยเกิดจากการทำอะไรซ้ำๆเพื่อแค่แบบเอาชีวิตรอดไปวันๆแน่นอน นั่นหมายความว่าการที่เราจะ unlock หรือปลดล็อกกรอบความคิดได้ตามข้อความบนเสื้อ เราต้องกลับไปพึ่งพาคำว่า feeling หรือการเติมเชื้อเพลิงใช่ไหมคะ ใช่ครับ เชื้อเพลิงคือคีย์เวิร์ดเลย ซึ่งเชื้อเพลิงที่ว่านั้นก็ต้องดึงมาจากระดับโซอีหรือจิตวิญญาณผ่านการขยายสัญญาณของบูสเตอร์อย่างใจเรา เพื่อป้อนพลังงานที่มหาศาลพอให้กับนิโอคอร์เท็กซ์ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ โดยไม่โดนสัญชาตญาณเอาชีวิตรอดดึงรั้งไว้ ยอดเยี่ยมเลยครับ และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนถึงสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จอย่างน่าทึ่ง อืม เพราะระบบเขาไม่ขัดแย้งกัน ใช่ครับ เพราะระบบภายในของพวกเขาไม่ได้ขัดแย้งกันเอง แรงบันดาลใจที่เบาบางจากวิญญาณ สามารถเดินทางทะลุทะลวงผ่านใจ ผ่านอารมณ์ ผ่านตรรกะ จนกลายเป็นการกระทำทางกายภาพได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ โห การเจาะลึกข้อมูลในวันนี้เนี่ย เหมือนเราได้เปิดฝากระโปรงรถเพื่อดูระบบเครื่องยนต์ของมนุษย์เลยนะคะ มันทำให้เห็นภาพเลยว่า เวลาที่คนเราเผชิญกับปัญหาอย่างเช่น ภาวะหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์หรือรู้สึกว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไร้ทิศทาง และแบบไร้แรงขับเคลื่อนเนี่ย ครับผม ปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ร่างกายหรือฝั่งไบโอสของเราไม่มีแรงนะคะ บางทีเราอาจจะกินอิ่มนอนหลับ ร่างกายแข็งแรงดีด้วยซ้ำแต่สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยอาจจะอยู่ที่ใจของเราที่มันสูญเสียความสามารถในการเป็นบูสเตอร์ไม่สามารถปั่นแรงจูงใจส่งไปให้สมองได้เหมือนเดิม หรือในอีกมุมหนึ่งนะครับ ปัญหาอาจจะเริ่มตั้งแต่ต้นทางเลยก็ได้ครับ ยังไงคะ เริ่มที่ต้นทาง คือการที่เราสูญเสียการเชื่อมต่อกับโซอีซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานตั้งต้นไป เมื่อไม่มีแรงบันดาลใจเข้ามา ใจก็ไม่มีอะไรให้ขยายสัญญาณ สมองส่วนคิดก็ขาดเชื้อเพลิง ท้ายที่สุด สมองส่วนสัญชาตญาณก็จะเข้ามาเทคโอเวอร์ทำให้เราเลือกที่จะทำแค่สิ่งที่เคยชิน และปลอดภัยเท่านั้นครับ โหน่าคิดมากค่ะประเด็นเรื่องการสูญเสียการเชื่อมต่อกับจุดเริ่มต้นนี่แหละค่ะที่นำไปสู่ข้อสังเกตหนึ่งจากเอกสารของคุณธันวาที่ฉันรู้สึกสะดุดใจมาตั้งแต่ตอนต้น และอยากจะชวนให้พวกเราทุกคนที่ฟังอยู่กลับไปลองพิจารณาดูนะคะ น่าสนใจครับ คือเรื่องไหนครับ คือในเอกสารระบุไว้ชัดเจนเลยว่า พลังงานตั้งต้นอันบริสุทธิ์อย่างโซอีนั้น มักจะปรากฏตัวในลักษณะของเสียงที่เบาบาง อืม เสียงที่เบาบาง ทีนี้ลองจินตนาการถึงความเป็นจริงในโลกปัจจุบันดูนะคะ ชีวิตของพวกเราเนี่ยถูกรายล้อมไปด้วยเสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน ข้อมูลข่าวสารที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน ความคาดหวังจากสังคม และความวุ่นวายรอบตัวที่ส่งเสียงดังตะโกนแข่งกันตลอด 24 ชั่วโมง จริงครับ โลกเราเสียงดังมาก เป็นไปได้ไหมคะว่าเสียงรบกวนมหาศาลจากโลกภายนอกเหล่านั้น มันกำลังดังกลบเสียงที่เบาบางของแรงบันดาลใจที่แท้จริงจากส่วนลึกของเรา จนทำให้ใจของเราไม่เหลือพื้นที่ความเงียบมากพอ ที่จะดึงเอาเสียงเหล่านั้นมารับฟัง และไม่สามารถปั่นมันเป็นบูสเตอร์เพื่อสร้างแรงขับเคลื่อนให้กับชีวิตได้อีก เป็นมุมมองที่สะท้อนภาพปัจจุบันได้ดีมากๆเลยครับ บางทีนะคะการพยายามปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริง เพื่อสร้างความเติบโตและนวัตกรรมใหม่ๆให้กับชีวิตตามที่เราคาดหวัง อาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากการวิ่งออกไปหาข้อมูลใหม่ๆ มาป้อนเข้าสมองให้มากขึ้น แต่อาจจะเป็นการหันกลับมาสร้างความเงียบสงบภายในตัวเอง เพื่อให้เราได้มีโอกาสรับฟังเสียงที่เบาบางนั้นอีกครั้งค่ะ